ลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่อาจจะมีบางคนหรือหลายคนที่กำลังรอให้เราทำอยู่แล้วก็เราจริงๆเราเคยทำคลิปเล่าประสบการณ์การอยู่ที่นี่มาแล้วแต่ว่าเราก็เก็บเป็น private เพราะว่าเรารู้สึกว่าในคลิปนั้นเราพูดไม่รู้เรื่องเลยก็เลยจะมาทำใหม่อีกรอบหนึ่งครั้งนี้จะไม่ใช่เป็นการแค่เล่าประสบการณ์แต่จะเป็นการพูดถึง personal growth insight ก็คือเหมือนจะเน้นไปเรื่องแบบว่าการเติบโตด้านทางคิดจากการที่เราอยู่ที่นี่มาจะเรียนจบแล้วจะเรียนจบม.ปลายแล้วดีใจมากทุกคนเชื่อไหมว่าคนเราเนี่ยจะชอบฟังเรื่องผิดพลาดหรือความแบบความผิดพลาดของคนอื่นเพราะว่าทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นซึ่งนั้นมันเป็นเรื่องจริงทุกคนรู้ไหมว่าเราชอบฟังพอดแคสต์ของดาราที่คุยว่าแบบชีวิตเนี่ยมันไม่ได้ดีขนาดนั้นชีวิตฉันมันมีแต่อะไรก็ไม่รู้คือเราชอบฟังว่าเพราะเรารู้สึกว่าปัญหามันไม่ได้ทุกคนมีปัญหาของตัวเองเพราะว่าเราคิดว่าโซเชียลมีเดียหรือว่าสังคมในตอนเนี้ยจะให้ความสำคัญกับสิ่งที่เขาเห็นแต่ไม่ได้รู้เลยว่าจริงๆแล้วอะมันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะในโซเชียลมีเดียเขาจะให้เราดูแค่ว่าดูในสิ่งที่เขาอยากให้เราเห็นเขาก็จะโพสแค่สิ่งนั้นแต่เราไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเราก็เลยเป็นคนที่ชอบแบบฟังพอดแคสต์ที่ดาราเขาออกมาพูดกันว่าชีวิตเขาเนี่ยมันมีปัญหาอะไรบ้างแล้วก็คิดว่าอาจจะมีหลายคนที่รู้สึกเหมือนเราว่าการฟังปัญหาของคนอื่นทำให้เรารู้สึกดีขึ้นเราก็เลยจะมาเล่าปัญหาของตัวเองในวันนี้ด้วยเช่นกันหลายคนที่อยากจะมาเรียนต่างประเทศใช่ไหมอาจจะกังวลเรื่องภาษาหรือ accent หรือสำเนียงอะไรอย่างนี้คือเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่สำคัญมากกับการอยู่ที่นี่เพราะว่าตอนที่เราย้ายมาที่เนี่ยเราไม่ได้มี confidence กับสำเนียงตัวเองเลยเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยเราเคยมีกลุ่มเพื่อนที่เรียนนานาชาติแล้วก็เขาอาจจะแบบ เขาเคยบอกเราว่าถ้าเกิดยูพูดไม่ได้ก็ไม่ต้องพูดเลยดีกว่าแล้วมันก็เป็นอะไรที่แบบทำให้เราแบบไม่กล้าพูดเลยแต่อยากจะให้รู้ว่าการที่เราเนี่ยมีสำเนียงเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดีมันผิดคือมันไม่มีถูกมีผิดดีกว่าคือมันไม่ใช่ความผิดเราที่เรามีสำเนียงเพราะว่าเราไม่ได้เกิดที่นี่เราไม่ได้ภาษาอังกฤษเราไม่ได้ใช้มาตั้งแต่เกิดอะไรอย่างเงี้ยคือเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่เรากังวลมากเพราะว่าพูดที่ไทยเราก็จะไม่ได้ใช้แบบสำเนียงแบบ American accent หรือว่า like British accent คือ like เพราะว่าเราก็ใช้สำเนียงไทยเพราะว่ามันง่ายกว่าแล้วมันทำให้เรารู้สึกเหมือนเราไม่ I'm not trying too hard like เราไม่ได้พยายามเข้าใจไหมเราเรียนโรงเรียนเอกชนที่สอนภาษาอังกฤษควบคู่ด้วยแต่ว่าคือเด็กอะอยู่ที่โรงเรียนมันก็ไม่กล้าพูดเราก็ตอนนั้นเราก็ไม่กล้าพูดเหมือนกันเราก็เลยไม่ได้ฝึกเรื่องนั้นเลยคือสำเนียงเราก็มาฝึกที่นี่เอาจริงๆช่วงแรกๆที่เราไปอะเราก็กังวลมากเพราะว่าเราก็ว่าเขาจะแบบตัดสินว่าสำเนียงเรามันตลกหรืออะไรอย่างงี้คือเราไม่กล้าแบบเป็นคนที่ขี้อายมากแล้วก็ไม่กล้าพูดเลยแต่ทีนี้ก็พอพูดอย่างเงี้ยกับคนอื่นฟังเขาก็บอกว่าเนี่ยอุ๊ยฉันอยากมีสำเนียงฉันอยากมี accent มากมันดูแบบเท่มันดูน่ารักมากเลยอย่างเงี้ยแล้วแบบจริงเหรอ จริงๆเหรอคือการมีสำเนียงมันน่ารักจริงๆเหรอทุกคนไม่รู้สิมันอาจจะเป็นเสน่ห์ของชาวต่างชาติหรือเปล่าเพราะว่าเพราะโรงเรียนเราอยู่แถบ Southern มันไม่ค่อยมีนักเรียนมันมีนักเรียนแลกเปลี่ยนแต่ว่าไม่เยอะอะโรงเรียนเราอะไม่มีนักเรียนแลกเปลี่ยนเลยเราเป็นคนเดียวคนไทยคนเดียวโรงเรียนอาจจะมีแต่เราไม่รู้หรือเปล่าเราไม่ต้องกลัวการพูดเลยจริงๆคือเราเป็นคนที่เรียนเพื่อที่จะคุยกับเขาให้ได้ไม่ใช่ความผิดเราที่เราจะพูดไม่ได้แบบพูดแบบมี accent เลยเพราะว่าเราเป็นคนเรียนให้อยู่นะแล้วคือยูจะมาจัดทำไมว่าเราสำเนียงดีหรือไม่ดีเรากำลังพยายามที่จะสื่อสารกับคนทางนั้นให้ได้ไงซึ่งมันไม่ผิดเลยที่เราจะมีสำเนียงแล้วก็ถ้าจะผิดก็คือผิดอยู่ที่คนที่คนฟังมากกว่าทำไมถึงฟังไม่รู้เรื่องภาษาตัวเองล้อเล่นไม่ได้ผิดทั้งนั้นก็คือเรียนรู้ไปเลยคนที่เขาอยากจะฟังเราจริงเขาจะพยายามจะเข้าใจเราให้ได้คือแต่ถ้าเกิดเขาไม่อยากฟังแล้วเขาก็จะไม่ฟังเราอยู่ดีแม้ว่าสำเนียงเราจะดีหรือไม่ดีเขาก็จะไม่ฟังเราอยู่ดีทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็พูดของเราไปเลยเราไม่ต้องมาแคร์ว่าสำเนียงฉันไม่กล้าพูดจะไม่มีใครฟังฉันออกถ้าเขาไม่อยากฟังเขาก็ไม่ฟังตั้งแต่แรกแล้วค่ะท็อปิกต่อไปที่สำคัญก็คือการพูดต่อหน้าคนอื่น
ใช่ public speaking ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คุณคิดจริงๆคิดว่าคนส่วนใหญ่อาจจะกลัวการพรีเซนต์หน้าห้องหรือว่า public speaking มากๆเพราะว่าเรายังคิดว่าต้องมีคนฟังเราคือคนน่ะมองเราอยู่แน่ๆเลยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยไม่ใช่หรอกก่อนเราเป็นคนที่กล้าแสดงออกมากเลยนะแต่มันจะมีครูคนหนึ่งที่ไทยทำให้เราไม่กล้าแสดงออกแต่เรายังไม่อยากพูดเรื่องนั้น anyways เราก็เลยมันมีประสบการณ์ที่เราเจอเราก็เลยกลายเป็นคนที่ไม่กล้าแสดงออกเลยตอนที่เราเรียนที่นี่อ่ะเราก็ต้องพรีเซนต์หน้าห้องเหมือนกันเหมือนที่โรงเรียนไทยเลยคือเราเคยคุยกับเพื่อนคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเวลาเราจะพูดหน้าห้องหรืออะไรอย่างเงี้ยให้คิดซะว่าเราเป็นคนที่นั่งดูอยู่นั่งฟังเราฟังจริงๆหรือเปล่าเพราะเวลาเราพรีเซนต์หน้าห้องเราก็ไม่ได้ฟังเพื่อนเราจริงๆเพราะว่าบางคนก็จะแบบเมื่อไหร่จะจบสักทีเมื่อไหร่อีนี่จะพูดจบสักทีใช่ไหมเราก็ไม่ได้ฟังหรอกก็แสดงให้คิดไปอย่างนั้นว่าเวลาเราพูดคนอื่นอาจจะไม่ได้ฟังจริงๆเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวว่าเราจะพลาดตรงไหนหรือเปล่าเพราะเขาไม่รู้หรอกว่าเราพลาดตรงไหนเพราะเขาไม่ได้ฟังเราถ้าเกิดว่ามีคนที่จะฟังเราจริงๆอะแม้ว่าเราจะพลาดหรือพูดผิดหรือทำอะไรขายที่หน้าเขาอาจจะแบบไม่ได้แคร์เพราะว่าเขากำลังโฟกัสกับสิ่งที่เราพูดจริงๆเขาจะพยายามเข้าใจในสิ่งที่เราพูดจริงๆไม่ได้มาจับผิดอะไรอย่างนี้ไม่ได้จะจับผิดหรืออาจจะจับผิดแต่มันไม่ได้มีอะไรน่าอายกับการที่เราพูดผิดเลยเพราะว่าทุกคนคือการ point ของการที่ present หน้าห้องคือการแสดงความคิดเห็นใช่ไหมหรือไม่ก็ practice about like confident จริงๆล้วนๆเราไม่เคยโดน make fun นะเวลาเราไปพูดหน้าห้องแม้ว่าสำเนียงเราจะแย่แค่ไหนเพราะไม่มีใครกล้าทำ เราไม่คิดว่าใครกล้าไม่มีใครกล้าทำแล้วเราไม่คิดว่ามันมีประโยชน์เลยฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่าการที่เราแสดงออกมีconfidenceมันดีต่อตัวเราไม่ได้ถ้าเกิดแล้วเราไม่ได้ไปเบียดเบียนใครไม่ได้ทำให้ใครแบบเดือดร้อนเราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดมันก็คือการมั่นใจในตัวเองมีความมั่นใจในตัวเองมันก็คิดว่าการมีความมั่นใจในตัวเองมันเป็นจุดสำคัญที่ทำให้เรากล้าที่จะทำอย่างอื่นกล้าที่จะมีความสุขหาความสุขให้ตัวเองมากกว่าอย่างต่อไปความคิดของคนอื่นไม่ได้ถูกต้องและของเราก็เช่นกันก็คือจากคนที่คือเพลงเป็นคนที่คิดว่าตัวเองถูกตลอดคนที่รู้จักเรานะจะรู้ว่าเราเป็นคนที่ว่าลึกๆเราอาจจะไปดูเป็นคนแบบยอมคนใช่ไหมจริงๆเราจะแบบไม่อะทำไมต้องคิดอย่างนี้ทำไมยูคิดอย่างนี้ทำไมคือเราจะเป็นคนที่ชอบใช้ความคิดตัวเองเป็นหลักคือยอมรับเลยว่าเราเป็นคนที่ไม่ชอบฟังคนอื่นเราจะคิดว่าตัวเองถูกตลอดซึ่งมันไม่จริงคือตอนที่เราอยู่ไทยอะครอบครัวเราก็สปอยเราเป็นคนที่ดื้อไงใครจะมาบอกฉันไม่ถูกไม่ได้นะฉันต้องถูกตลอดแต่พอมาอยู่นี่ด้วยความที่เราย้ายมาอยู่กับญาติกับคุณน้าทำให้เรารู้เลยว่าความคิดของเรามันไม่ได้ถูกตลอดเว้ยแล้วมันไม่ควรจะถูกตลอดด้วยคือมนุษย์ต้องอยู่ร่วมกับสังคมการที่คิดว่าตัวเองถูกตลอดจะทำให้เกิดการขัดแย้งใช่ไหมแม้ว่าเราอาจจะถูกจริงๆแต่ว่าเราก็ต้องฟังเขาก่อนอะคือแม้ว่าเขาจะคิดว่าเขาถูกเหมือนกันก็ตามเราก็ต้องให้ space เขาถ้าเกิดว่ามันผิดจริงๆเขาก็จะรู้เองหรือเราอาจจะไปบอกเขาก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดไม่อยากบอกก็เดี๋ยววันนึงเขาก็จะรู้เองทุกคนเป็นการ give advice ที่แย่มากโอเคก็เหมือนกับการที่โอเคทุกคนก็อาจจะไม่ได้ชอบกินอาหารแบบเดียวกันขนาดสีอะบางคนยังชอบไม่เหมือนกันเลยเราจะให้มีความคิดเหมือนกันได้ยังไงใช่ไหมเราเปลี่ยนความคิดคนอื่นไม่ได้แล้วมันเป็น lesson อีกอันหนึ่งคือเราไม่สามารถเปลี่ยนความคิดคนอื่นได้แล้วความคิดของคนอื่นของเราไม่ได้ถูกเสมอไปฉะนั้นเราต้องรู้ว่าเวลาเรามีความคิดหรือมีคนมีความคิดแย่ๆกับเราเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ามันถูกเพราะว่าคนเขาก็จะมองเราในแบบที่เขาอยากจะให้เราเป็นถ้าเกิดเขาชื่นชมเราจริงๆเขาจะไม่มองเราในทางที่ผิดเลยแต่ถ้าเกิดคนที่เขามองเราในทางที่ผิดก็แสดงว่าเขาอยากจะเห็นสิ่งนั้นไปแล้วเขาจะแบบไม่เปลี่ยนถ้าเกิดเขาจะเปลี่ยนเขาคงไม่คิดตั้งแต่แรกเรื่องต่อไปดีกว่าเพราะว่าแบตเราจะหมดแล้วเรื่องต่อไปสังคมของคนอื่นไม่ได้อยู่แค่ในรั้วโรงเรียน
และอันนี้มันก็จะอาจจะเชื่อมโยงกับการที่คนไม่ได้แคร์กับเราขนาดนั้นคือเมื่อก่อนเราเคยคิดว่าแบบเฮ้ยในโรงเรียนมันต้องมีดราม่าเยอะแน่ๆเพราะว่ามันคือคนหลายกลุ่มมาอยู่ด้วยกันแล้วถ้าเกิดมีดราม่ากับตัวเราอาจจะเป็นจุดสนใจของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อ่ะเพราะว่าคนอื่นก็มีสังคมของเขาเองเขาไปทำงานเขาไปแฮงเอาท์ของเขาไม่อาจจะแบบไม่ได้อยู่ในสังคมโรงเรียนด้วยซ้ำเขาอาจจะแบบมีไปโรงเรียนอื่นมีที่อื่นเขามีสังคมของเขาเองเขาไม่ได้มาสนใจว่าสนใจเราขนาดนั้นเราไม่คิดว่าคนสนใจสังคมโรงเรียนขนาดนั้นด้วยซ้ำจะไม่มีใครทำทุกอย่างให้เรานอกจากตัวเราเองนี่คือสิ่งที่เป็น main things that I learned ก็คือไม่มีใครมานั่งทำอะไรให้เราจริงๆหรอกนอกจากตัวเราเองถ้าเกิดเราไม่ทำไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะคือถ้าเกิดยูอยากจะพัฒนาตัวเองก็ต้องทำด้วยตัวเองไม่มีใครจะมานั่งบอกว่าต้องทำอย่างนี้นะทำอย่างนี้นะเขาบอกได้นะให้ทำยังไงอ่ะแต่มันก็อยู่ที่ตัวเราเองว่าเราจะต้องทำอะไรเราต้องลองโฟกัสที่ตัวเองก่อนที่จะไปโฟกัสคนอื่นรู้ไหมว่าการย้ายมาที่นี่เป็นสิ่งผิดพลาดที่ทำที่สุดพลาดที่สุดในชีวิตของเราแต่มันมีเขาเรียกว่า potential มันมีแบบ it's for the best มันเป็นสิ่งที่ทำเพื่อเราเองในอนาคตคุณรู้ไหมว่าเราย้ายมาที่นี่เพราะว่าเรากำลังหนีปัญหาอาจจะไม่มีคนรู้เพราะว่าเราบอกพ่อแม่ไปว่าฉันอยากจะมาเรียนที่นี่เพราะว่าหนูอยากจะมีประสบการณ์แต่จริงๆแล้วฉันหนีปัญหาอยู่จ้ะซึ่งเป็นอะไรที่ผิดพลาดมากมันลำบากมากเลยนะจริงๆมันอยู่เนี่ยทุกอย่างทุกคนอาจจะคิดว่ามันดีมันก็ดีจริงๆแต่ว่ามันไม่มีอะไรเหมือนบ้านเราคือเราไม่มีทางที่จะชอบที่นี่เท่าที่บ้านเราอยู่ดีแต่พอมาอยู่เนี่ยแล้วว่าก็เห็นได้เลยว่ามันแม้ว่าเราจะไม่ชอบอะแต่เราก็ต้องทำเพราะว่าเพื่ออนาคตของเราเองอะแล้วบางคนอาจจะคือพ่อแม่เราจะบอกกับเราเสมอว่าเนี่ยเราโชคดีมากแค่ไหนที่เราได้ทำเองเพราะว่าไม่ได้มีคนหลายคนที่ได้ทำแบบที่เราทำอยู่ตอนนี้แล้วเราก็เข้าใจนะแต่ก็รู้สึกว่าทำไมวะคิดว่าเราไม่ได้สมควรกับชีวิตอย่างนี้เลยเพราะว่าเราคิดว่ามีคนที่เขาอยากได้ชีวิตเรามากเขามีคนที่อยากจะมายืนจุดนี้มากๆแต่ไม่ได้ทำแต่ตอนเนี้ยเราได้อยู่จุดนี้แล้วเราไม่อยากทำที่ไทยมีนักเรียนที่เก่งกว่าเราเยอะมีคนที่ฉลาดกว่าเราเยอะเราไม่ได้เป็นคนชอบเรียนหนังสือเราไม่ได้เป็นคนสนใจเรื่องนี้เลยเราอาจจะพูดได้นิดหน่อยแต่มันก็ทุกคนรู้ไหมว่าแบบคือถ้าเกิดเราสามารถสลับร่างกับใครได้ตอนเนี้ยเรายอมเราให้เลยอะเพราะว่ามันอาจจะเป็นชะตาลิขิตมาแล้วให้เรามาที่นี่รู้สึกอย่างนี้แต่เราเสียใจมากๆที่เราต้องรู้สึกว่าเราอยากจะยอมแพ้ตลอดเลยแล้วสิ่งที่ทำให้เราไม่ยอมแพ้คือแบบการได้แบบว่าคิดกลับไปว่าเนี่ยมีคนเขาหลายคนมากที่อยากจะมายิงจุดนี้คาดหวังให้เราเติบโตได้เยอะเพราะว่าเรามาอยู่ที่เรายืนจุดนี้มันเราเมื่อก่อนเราเคยคิดว่ามันเป็นสิ่งเล็กๆมากแต่พอเราคิดกลับไปอีกทีเรามายืนจุดนี้มันเรา sacrifice มันเราเสียหลายอย่างเยอะมากไม่ได้เสียแค่เงินมันเสียแบบเราเสียเยอะมากอะเพราะจริงๆแล้วเราอยากจะยอมแพ้ตั้งแต่ปีแรกหรือปีที่สองที่เราอยู่เนี่ยเราอยากจะกลับไทยมากแต่พอเราคิดกลับไปว่าเนี่ยเราอาจจะเป็นตัวแทนของคนบางคนที่เขาอยากอยู่นี่มากๆเลยอะเราก็โอเคมันก็ได้เราจะทำให้เต็มที่แล้วกันอะไรอย่างเงี้ย like I'm blessed with that เราโชคดีมากที่ได้ชีวิตอย่างนี้แล้วเราก็ไม่ควร take it for granted คือเราเคยรู้สึกแล้วเราไม่แคร์เลยเราแบบมันมีช่วงหนึ่งที่เราแบบรู้สึกไม่แคร์กับโลกใบนี้เขาบอกว่าโชคดีแล้วคนอื่นอะไม่เห็นต้องไปสนใจเลย
คือเราโอเคเราขอโทษที่เราเคยคิดอย่างนั้นแต่ว่าตอนนี้เราไม่คิดอย่างนั้นแล้วไงเรารู้สึกว่าเราโชคดีมากๆคือการที่อยู่ที่นี่เราได้เปิดโลกจริงๆเราเป็นการเปิดโลกเราไม่เคยคิดว่าโลกนี้มันใหญ่มากเราจะฟังดูโง่ไหมแล้วใช่แล้วเราอาจจะโง่ก็ได้แต่เราเป็นคนที่เราไม่ชอบเรื่องประวัติศาสตร์ไม่ได้ชอบเรื่องเรียนรู้เรื่องโลกอยู่แล้วด้วยความผิดเราเองแต่ว่าเราเพิ่งรู้ว่าโลกนี้มันใหญ่มากเพิ่งปีนี้ได้มั้งที่เพิ่งรู้สึกว่าโลกนี้มันโคตรใหญ่เลยเราไม่รู้จะอธิบายยังไงเพราะว่ามันจะดูโง่มากแต่มันก็อาจจะโง่จริงๆแต่เราไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงเสียงอาจจะเปลี่ยนเพราะว่าเราชาร์จแบตอยู่เราเพิ่งมารู้สึกตัวว่าทุกคนอื่นมีชีวิตฟังดูแบบโง่มากมันจะฟังดูแบบเป็นอะไรที่แบบมันชีวิตคนมันไม่ใช่หนังเพราะว่าในหนังเวลาเราดูหนังมันก็จะอยู่ที่มันก็จะเน้นที่ the main one like ตัวละคร A B อยู่2ตัวแต่มันไม่ได้มาให้เราเห็นตัวละคร background ที่อยู่ในหนังใช่ไหมแล้วเราก็เพิ่งมารู้สึกว่าชีวิตที่เราใช้ตอนนี้อาจจะเป็นมูฟวี่ของเกี่ยวกับเราที่ฉายแค่ตัวเราเองเพราะว่ามันอยู่ในความคิดของเราใช่ไหมแต่ก็ต้องรู้เราก็เพิ่งนึกว่าแสดงว่าคนอื่นก็ต้องมีมูฟวี่ของตัวเองหรือเปล่าทุกคนแปลกไหม คือทุกคนมีมูฟวี่ของตัวเองแสดงเพราะฉะนั้นความคิดของคนอื่นก็จะไม่เหมือนกันเราย้ายมาจากไทยตอนเราอายุ12ซึ่งเป็นช่วงที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะออกข้างนอกคือคนอาจจะแบบเป็นช่วงที่เด็กๆวัยรุ่นอยากจะโตอยากจะแบบอยากจะมีชีวิตของตัวเองนั่นแหละคือความคิดของเราตอนนั้นก็เลยทำให้เราย้ายอยู่ที่นี่เรารู้เลยว่าทำไมชีวิตถึงทำให้โอเคอยู่อายุเท่านี้อยู่ยังอยู่โรงเรียนอยู่นะอะไรอยู่โรงเรียนอยู่แล้วก็ค่อยย้ายออกตอนมหาลัยเพราะว่าเรารู้สึกตัวแล้วว่าถ้าเราย้ายมาตั้งแต่เด็กคือช่วงที่เราอยากจะแบบออกไปเจอโลกอยากจะสำรวจอยากจะมี freedom แล้วตอนเนี้ยคืออยากกลับไปเข้าใจไหมคือความคิดนั้นควรจะมีตั้งแต่ช่วงอายุนั้นจนถึง18เพื่อที่ช่วง18ยูจะได้รู้สึกว่าอยากจะออกไปจริงๆแต่ตอนนี้มันกลับกันแล้วคือเราได้ออกมาจากช่วงนั้นนะช่วง12เราก็ได้ออกมาแล้วตอนเราจะ18ตอนเราในเวลาที่เราจะต้องออกไปเจอโลกภายนอกจริงๆเราอยากจะกลับเข้าไปในโลกของเราเองไม่ดีเลยมันทรมานมากแต่เราทำอะไรไม่ได้มันคือการตัดสินใจของเราแล้วเราก็ต้องยอมรับกับมันอันนี้มันทำให้เรากลายเป็นคนที่อาจจะมีความคิดที่โตกว่าคนอื่นคือเราไม่อยากจะแบบบอกว่าฉันแบบถูกต้องอีกแล้วมันอาจจะทำให้เราเป็นคนที่มีความคิดที่แตกต่างไปจากคนอื่นเพราะว่าเราออกมาใช้ชีวิตด้วยตัวเองไม่ได้มีพ่อแม่อยู่กับคนที่มาอยู่กับญาติไม่ได้มีคนมาคอยตามใจเราต้องมีความคิดของตัวเองเราต้องเป็นแบบเราต้องโตเราต้องโตก่อนวัยอีกอย่างหนึ่งสำคัญสำหรับคนที่อยากจะออกมาเรียนต่างประเทศหรืออยากเรียนต่อถ้าเกิดคิดว่าอยากจะยอมแพ้ให้คิดกลับไปในตอนที่อยากจะมาจริงๆคืออยากจะมาทำอะไรยูต้องมีความฝันยูต้อง remember the dream ยูต้องจำวันที่ยูมีความแบบยูในวันที่แบบโคตรอยากจะมาเลยอยากจะมาทำไมให้คิดไว้ใช่แล้วเราต้องยอมรับว่าเราไม่สามารถได้ทุกอย่างที่เราต้องการได้ตั้งแต่เด็กพ่อแม่จะเป็นคนที่สปอยเรามากเราจะเป็นคนที่โดนสปอยมาตั้งแต่เด็กอยากได้อะไรก็จะได้ใช่ไหมพออยู่นี่เราไม่ได้อย่างนั้นอะมันไม่มีใครมาสปอยเราแล้วไงเราเคยมีช่วงหนึ่งที่เราแบบไม่สามารถยอมรับได้เลยว่าชีวิตนี้เราต้อง sacrifice something เพื่อที่จะได้สิ่งหนึ่งมาเราเคยคิดว่าเราจะสามารถได้ทุกอย่างเพราะว่า
มนุษย์ทำได้ทุกอย่างใช่ไหมแต่มันไม่ได้อะมันไม่ใช่อ่ะคือถ้าอยากได้อะไรบางอย่างก็ต้องเสียบางอย่างไปคือเราไม่ชอบความคิดนี้เราไม่ชอบตอนนี้ก็ไม่ชอบอยู่ดีอ่ะแต่มันก็ยังต้องยอมรับเพราะมันเป็นเรื่องที่แบบเราคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เซนซิทีฟกว่าเราเพราะว่าเราแบบไม่ชอบอะเราไม่ชอบเรื่องนี้เลยอะแต่มันต้องยอมรับเพราะมันถ้าเกิดเรายอมรับได้อะจะแบบยูจะแบบไม่คิดมากแล้วก็ไม่สติแตกเลย จะเข้าใจว่าชีวิตเนี้ยมันเป็นอย่างนี้แล้วมันต้องทิ้งแล้วก็มีทิ้งแล้วก็มี ก็ขอให้คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับคนที่อยากจะมาเรียนต่อนะจ๊ะคือ เราจะบอกว่าการเริ่มต้นตั้งแต่เด็กมันก็ดีเพราะว่ายูได้ประสบการณ์แล้วก็ได้ความแบบจะได้คุ้นเคยกับที่นี่มากขึ้นแต่มันก็ต้องแลกกับการที่โอเคอยากอาจจะไม่ได้อยู่กับครอบครัวอาหารก็อาจจะไม่ได้กินเหมือนที่กินที่ไทยนู่นนี่ก็อาจจะไม่ได้แต่มันก็ไม่เป็นไรสำหรับคนที่อาจจะมาเรียนต่อช่วงมหาลัยเราอาจจะพูดเรื่องนั้นไม่ได้เพราะเรากำลังจะขึ้นมหาลัยขึ้นปีหน้าซึ่งเรากลัวมากกลัวมากแต่เดี๋ยวเราจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะแต่นี้ก็จะเป็นประสบการณ์คร่าวๆแล้วก็สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการอยู่ที่นี่เอาซะว่าเป็นแบบอาจจะเป็นคลิปนี้อาจจะทำให้คนอาจจะรู้ได้ว่าเราต้องผ่านอะไรมาบ้างแล้วว่าชีวิตเราอาจจะไม่ดีขนาดนั้นอาจจะทำให้คนรู้สึกดีขึ้นนิดนึงว่าพบเจอกับความยากด้วยตัวเองคนเดียวคือทุกคนมีความยากลำบากของตัวเองในแบบของตัวเองชีวิตมันยากเรารู้ว่ามันชีวิตยากแล้วก็ไม่อยากอยู่เหมือนกันแต่ว่าอยู่ไปเถอะนะอยากให้ทุกคนรู้ว่าทุกอย่างมันผ่านไปได้จริงๆเราพยายามคิดอย่างนั้นอยู่เหมือนกันก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะบ๊ายบาย